ขัดสนิมภายนอกเสร็จแล้วเตรียมขัดสนิมภายในแต่วันนี้เรามามุดขัดสนิมช่วงล่างกันก่อนครับไม่เอาแล้วครับเอาออกไปเลยเวลาทำรถโบราณเนี่ยมันสนุกตรงนี้แหละให้ดูสภาพนี่เวลาทำใต้ท้องรถมุดออกมาสภาพเป็นแบบนี้เลยนี่คือการคืนชีพรถโบราณ Honda S500 ผมไม่ใช่ช่างครับและนี่คือการทำงานกับรถโบราณครั้งแรกถ้านับเวลาในการทำงานจริงๆผมทำงานกับรถคันนี้มาแล้ว200ชั่วโมงการขัดสนิมและการพ่นสีพ็อกซี่เราต้องทำทุกซอกทุกมุมทั่วทั้งคันและต้องทำให้เสร็จก่อนหน้าฝนครับและส่วนที่ขัดสนิมยากที่สุดนั่นก็คือซุ้มล้อและใต้ท้องรถการทำรถโบราณถึงมันจะเหนื่อยแต่มันสนุกมากๆครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับเพื่อนๆที่กำลังอยากทำรถโบราณนะครับสวัสดีครับเพื่อนๆอยู่กับบูมในช่อง T3B ครับและนี่ก็คือช่วง T3B DIY งานช่างที่อาจจะไม่ค่อยง่ายแต่ถ้าเราอยากจะทำเราก็ทำได้ครับและเพื่อนๆก็อยู่ในคลิปวิดีโอซีรีส์ยาวๆของการคืนชีพรถโบราณ Honda S500 คันนี้สัปดาห์ที่แล้วเราทำการขัดสนิมภายนอกกันไปนะครับแล้วก็พ่นสี Epoxy ไว้ป้องกันสนิมเสร็จเรียบร้อยแล้วอย่างที่บอกเพื่อนๆในทุกคลิปวิดีโอนะครับว่าขั้นตอนนี้มันยังไม่ใช่ขั้นตอนการทำสีรถจริงๆครับแต่เป็นหนึ่งในขั้นตอนในการปกป้องตัวถังรถเพื่อไม่ให้เกิดสนิมในการทำงานกันระยะยาวเนื่องจากผมทำงานคนเดียวแล้วก็ค่อยๆทำนะครับดังนั้นการทำงานของผมจะต้องแบ่งส่วนในการทำงานไม่สามารถทำให้เสร็จพรึบเดียวได้ตอนนี้เรายังเหลือส่วนที่เป็นสนิมนะครับไม่ว่าจะเป็นส่วนที่อยู่ใต้ท้องรถแล้วก็เจอปัญหาเขาพ่นฟลินท์โค้ดมาเคลอะๆแบบนี้เลยแล้วก็ในห้องเครื่องรวมถึงซุ้มเกียร์ที่ต้องขัดสนิมกันแบบมหาโหดครับเครื่องมือต่างๆที่ผมใช้ทำงานไม่ใช่เครื่องมือทันสมัยเหมือนที่เพื่อนๆเห็นในคลิปต่างประเทศหรือว่าไม่ใช่เครื่องมือหนักหรือว่าทุ่นแรงได้เยอะๆเหมือนเครื่องมือของพี่ๆช่างนะครับแต่ก็จะเป็นอุปกรณ์ต่างๆที่คนที่ทำ DIY อยู่แล้วมักจะมีติดบ้านนะครับไม่ว่าจะเป็นสว่านลูกหมูหรือว่าลูกขัดต่างๆที่เราสามารถหาซื้อได้ง่ายๆหลายคนทักผมมาว่าทำรถโบราณแบบนี้ทำเองงบประมาณต้องแบบมหาศาลบานปลายแน่นอนตอนแรกผมก็ไม่มั่นใจนะผมก็เลยยังไม่ค่อยตอบใครนะครับว่างบประมาณเท่าไหร่แต่ต้องบอกตรงๆนะผมไม่ค่อยกังวลเรื่องงบประมาณไม่ใช่ว่ารวยนะแต่ก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าการทำงานพวกนี้มันก็จะมีพวกเครื่องมือสิ้นเปลืองซึ่งต้องเสียเงินแบบหลักพันอะไรประมาณอย่างนี้นะไม่ใช่หลักหมื่นใช่ครับทุกคนการทำรถโบราณที่ผ่านมาตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงตรงนี้ยังเสียเงินแค่หลักพันเท่านั้นเงินส่วนใหญ่ที่หมดไปนะก็มักจะหมดไปกับลูกขาดพวกน้ำยาเคมีรวมถึงสีอีพ็อกซี่ที่เราใช้แค่นั้นจริงๆครับที่เหลือมันคือแรงของเราล้วนๆเลยนะและนั่นคือกรณีที่ผมมีเครื่องมือที่พูดตอนต้นอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆต้องซื้อเครื่องมือเพื่อมาทำงานทั้งหมดก็อาจจะต้องใช้ตังค์หลักหมื่นครับแต่ก็ยังคงเป็นหลักหมื่นต้นๆจุดต่อไปจะเป็นจุดที่ผมไม่อยากทำมากที่สุดนะเรียกว่าขี้เกียจทำมากๆนะครับนั่นก็คือใต้ท้องรถครับคือที่รู้สึกว่ามันไม่อยากทำเลยเพราะว่ามันเป็นมุมเงยเนาะการทำงานมันจะยากมากๆนะแล้วก็ใต้ท้องเนี่ยมีการพ่นฟินโค้ดนะครับหรือว่ายางดำๆพวกนี้มาด้วยนะสมัยก่อนแทบจะรถทุกคันเลยนะต้องเอาไปพ่นเพิ่มนะครับเพราะว่ามันเป็นการป้องกันสนิมในระดับหนึ่งเนาะต้องบอกว่าการผลิตรถสมัยก่อนมันยังไม่มีการป้องกันสนิมได้ดีเหมือนรถในปัจจุบันนะครับเพราะฉะนั้นใต้ท้องเนี่ยเวลาที่ใช้ไปสักพักมันมักจะผุแล้วก็พอเรากำจัดผุไประดับหนึ่งเขาก็จะไปพ่นฟินโค้ดกันซึ่งพอมาเจอหน้างานที่ต้องเอาฟินโค้ดออกคือแบบยากลำบากมากงานนี้ทำอะไรไม่ได้นะครับมุดอย่างเดียวโอ้ยเมื่อยจิ๋วหายมุมนี้โอ้ยหลังจากเราทาน้ำยาแปลงสภาพสนิมไปนะครับโอเคซุ้มของเราฝั่งเนี้ยมันก็จะดูดีขึ้นมาแล้วล่ะ1ฝั่งแต่งานที่ต้องมุดไปทำใต้ซุ้มล้อแบบนี้ผมจะต้องทำซ้ำอีก3รอบพอซุ้มล้อมันมี4ซุ้มไงบางคนบอกผมว่าให้ซื้อที่พลิกตัวถังรถปิ้งไก่เลยบางคนก็บอกว่าให้ DIY ทำที่พลิกตัวถังรถคือจะบอกว่าผมทำรถคันนี้แค่คันเดียวนะถ้าต้องทำไอ้ที่ปิ้งไก่ขึ้นมาผมรู้สึกว่ามันจะได้ใช้แค่ครั้งเดียวมันไม่คุ้มผมก็เลยยอมมุดทำแบบนี้เนี่ยแหละจากที่ลองใช้งานมาซุ้มแรกนะครับอุปกรณ์ที่ขัดใต้ท้องรถแล้วผมรู้สึกว่าทำงานได้เร็วแล้วก็เวิร์กที่สุดนะมันจะเป็นลูกขัดเปียแบบนี้นะนี่ลูกขัดเปียแบบเป็นจานแบบนี้ซึ่งเวลาเพื่อนๆใช้ต้องระวังนะใส่ถุงมือหนาๆเลยนะเพราะว่าลูกขัดเปียอันนี้มันเป็นขนาด4 นิ้วครึ่งนะครับมันจะล้นเห็นปะล้นตรงนี้มาหน่อยนึงเพราะฉะนั้นถ้าเราเอามือดันเข้าไปชิดมันจะขูดมือทันทีเลยถ้าไม่ใส่ถุงมือนี่เลือดเลยนะมันมีโอกาสที่เราดีดนิ้วขึ้นมาแล้วก็โดนด้วย
อันเนี้ยต้องใช้แบบระวังมากๆเลยและอีกอย่างหนึ่งนะครับลูกขัดเปียหรือว่าลูกขัดต่างๆพวกนี้เวลาที่เราใช้เราต้องคุมอุปกรณ์ให้ดีเนาะเวลาที่ขัดมันมีโอกาสที่จะไปโดนอะไรแล้วแบบมันดีดออกมาอย่างเงี้ยนะครับระวังให้ดีนะล็อกมือเกรงมือให้แข็งๆเลยเวลาทำงานความยากที่สุดของการทำงานก็คือมุมเงยครับเศษสนิมแล้วก็ฟลินต์โค้ดที่เราขัดเนี่ยจะกระเด็นลงหน้าตาเราหมดเลยในการทำงานถ้าผมเจอส่วนไหนที่บุบแล้วพอจะเคาะกลับรูปเดิมได้เนี่ยผมจะทำการเคาะไว้เลยนะครับและการขัดเนี่ยก็ไม่ใช่ขัดรอบเดียวจบนะครับเราต้องขัดซ้ำหลายๆรอบแล้วก็ใช้อุปกรณ์หลายๆแบบในการขัดจนกว่าฟลินต์โค้ดแล้วก็สนิมจะหลุดออกมาหมดครับให้ดูสภาพนี่เวลาทำใต้ท้องรถมุดออกมาสภาพเป็นแบบนี้เลยเหลือแค่หน้ากับลูกตาตัวดำปีเนี่ยเมื่อวานดึกครับแต่ก็จบได้นะซุ้มล้อ4ล้อแล้วก็ฝนตกอีกแล้วตกหนักอีกแล้วเดี๋ยวมาดูก่อนนะครับว่างานตอนนี้ของเราเป็นยังไงนะคือด้วยความที่ด้านบนเราพ่นสีอีพ็อกซี่ไปแล้วนะก็ไม่มีปัญหานะครับยกเว้นอีส่วนนั้นที่เรายังไม่ได้ทำก็ช่างมันไปก่อนฮะเมื่อคืนก็ขัดสนิมในซุ้มล้อนะครับแล้วก็ทาน้ำยาแปลงสภาพนะประมาณนี้ไว้กล่องยางอะไหล่เนี่ยผมยังไม่แน่ใจนะครับว่าตกลงผมจะเก็บมันไว้ดีหรือเปล่าจริงๆก็คิดอยู่นะว่าตัดทิ้งไปเลยก็ได้เพราะปกติผมขับรถคันไหนผมก็เป็นคนไม่พกยางอะไหล่อยู่แล้วนะจะพกพวกที่อุดตัวหนอนสำหรับซ่อมจะพกพวกปั๊มลมไฟฟ้านะครับที่เราไว้เติมลมได้เวลาบอกใครว่าไม่พกยางอะไหล่นะก็จะมีคนทักมาแล้วถ้าเกิดยางแตก2ล้อล่ะก็2ล้อก็ยังซ่อมได้ครับเพราะมีที่อุดตัวหนอนแล้วถ้าเกิดแม็กแตกล่ะก็แม็กแตกก็เรียกรถยกครับ เอาจริงป่ะขับรถมาแบบตอนนี้อายุผมจะ50แล้วนะทั้งชีวิตเนี่ยมันมีแค่ครั้งเดียวเท่านั้นเองที่จะต้องขึ้นสไลด์กลับเพราะว่ายางแตกนะตกหลุมแม็กแตกทั้งวงมันก็เลยไม่มีความจำเป็นที่เราจะต้องพกยางอะไหล่ติดรถไว้ครับเอาไงดีตัดทิ้งเลยไหมตรงนี้ผุหนักเกินไปนะผมว่ามันขัดไม่ไหวแล้วครับสำหรับพื้นหลังแล้วก็หลุมยางอะไหล่คุณไม่ได้ไปต่อครับรื้อทิ้งดีกว่าเอาแล้วครับเอาออกไปเลยเวลาทำรถโบราณเนี่ยมันสนุกตรงนี้แหละผมจะตัดแบบเก็บขอบเก่าเป็นบ่าแบบนี้ไว้นิดนึงนะครับเวลาที่เราเชื่อมของใหม่เข้าไปเนี่ยเราจะได้มีจุดยึดครับหลังจากเอาหลุมยางอะไหล่ออกรถมันก็โล่งขึ้นครับมุดเข้าออกง่ายขึ้นเยอะต่อมาผมมาทำการขัดสนิมใต้ท้องรถต่อซุ้มเกียร์ก็เช่นกันครับขัดสนิมแล้วก็ทาน้ำยาแปลงสภาพสนิมไว้แบบนี้ในฝากระโปรงหน้าส่วนของห้องเครื่องผมจัดการขัดสนิมด้วยเลยครับคือจะบอกว่าหลังจากขัดสนิมใต้ซุ้มล้อไปแล้วไม่ว่าจะขัดตรงไหนก็รู้สึกว่าง่ายไปหมดแล้วครับแต่อาจจะเสียเวลาเยอะนิดหน่อยนะครับเพราะว่าในห้องเครื่องเนี่ยซอกต่างๆมันเยอะมากครับไม่ใช่พื้นที่เรียบๆเหมือนข้างนอกส่วนเรื่องการปรับผุตัวถังเนี่ยเดี๋ยวค่อยจัดการซ่อมกันทีหลังนะครับแน่นอนนะครับสีที่ผมจะใช้พ่นช่วงล่างแล้วก็ซุ้มล้อทั้งหมดเนี่ยเป็นสีอีพ็อกซี่เหมือนเดิมนะครับตัวนี้มังกี้สีสเปรย์อีพ็อกซี่ 2K แท้ๆจริงๆในคลิปวิดีโอที่ผ่านมานะครับก็อธิบายเรื่องการใช้สีอีพ็อกซี่ไปหมดแล้วแหละใครยังสงสัยอยู่ว่าสีสเปรย์ทำไมถึงพ่นได้นะครับก็ย้อนกลับไปดูคลิปวิดีโอเก่าแล้วกันนะทีเนี้ยมันมีอีกเรื่องหนึ่งที่ไม่ได้พูดนะครับก็คือสีอีพ็อกซี่เห็นไหมตอนพ่นตัวถังรถผมจะใช้ตัวนี้นะครับสีเขียวนะแต่วันนี้พ่นช่วงล่างผมจะใช้สีดำเหมือนกับตอนที่พ่นแช็กซีหลายคนน่าจะคิดนะว่าเดี๋ยวผมพ่นสีแดงสีเหลืองทำไมผมไม่ลองพื้นสีขาวเนื้อสีมันจะได้ขับตัวสีออกมาให้ฉ่ำๆมันมีเหตุผลอยู่ครับเพราะว่าอีพ็อกซี่สีเขียวมันเป็นสีเดียวกับสีสแตนดาร์ดในระบบอุตสาหกรรมคือเวลาเราพ่นมันไม่ได้มีปัญหาเนาะแต่อนาคตเวลาเราเอาไปเข้าอู่สีหรือให้ช่างซ่อมเวลาทำสีรถหรือซ่อมสีรถช่างเขาต้องขัดลงไปเขาก็จะดูนะว่าแต่ละชั้นที่ขัดลงไปเนี่ยมันคือเลเยอร์ของอะไรเป็นเนื้อเหล็กเป็นอีพ็อกซี่เป็นสีโป๊เป็นสีจริงหรือว่าเป็นแลกเกอร์เขาจะแบ่งกันที่สีครับเพราะฉะนั้นการพ่นสีเขียวไว้มันง่ายต่อการทำงานของช่างในอนาคตครับแต่ถ้าเป็นจุดที่เราจะไม่ได้ทำสีจริงทับแล้วนะครับเราก็สามารถเลือกสีอีพ็อกซี่ที่เราชอบได้เลยอย่างใต้ท้องรถกับตัวแชสซีผมจะพ่นเป็นสีดำไว้เลยนะแล้วก็จบงานด้วยอีพ็อกซี่ไปเลยไม่พ่นสีจริงแล้วก็ไม่พ่นแลกเกอร์แล้วแล้วก็มีคนถามมานะเรื่องตัวเข็มแทง AB ของมังกี้นะคือผมจะบอกว่าเข็มแทง AB ของมังกี้เขาแข็งแรงมากนะไม่ต้องกลัวว่าแทงแล้วจุกมันจะไม่เปิดผมแทงมาเป็น10กระป๋องเคยผ่าให้ดูแล้วไม่มีจุกไหนไม่เปิดครับผมจัดการพ่นสีพ็อกซี่นะครับเริ่มจากซุ้มล้อก่อนอย่าลืมนะครับพ่นรอบแรกให้พ่นโปรยระยะห่างประมาณ 15-20 เซนรอบ2ให้เหลือระยะห่างประมาณ10 เซนครับแล้วพ่นให้ฉ่ำได้เลย
มีเทคนิคนิดนึงนะครับเวลาพ่นสีสเปรย์กระป๋องเนาะมันไม่เหมือนสีกานะที่จะเป็นลมต่อเนื่องสีสเปรย์กระป๋องพอต้นกระป๋องนะครับลมมันจะค่อนข้างแรงแล้วปลายกระป๋องลมมันจะเบาแล้วก็บางท่าเนี่ยปลายกระป๋องมันจะพ่นไม่ได้ทีนี้เวลาเราเปิดกระป๋องใหม่มาปุ๊บครับมุมที่เราจะเน้นก่อนเลยนะคือพวกมุมเงยครับมุมเงยเนี่ยเดี๋ยวพอลมหมดแล้วมันจะพ่นไม่ได้มันจะออกแต่ลมนะเพราะนั้นเราเปิดกระป๋องใหม่เนี่ยเราพ่นมุมเงยก่อนเลยซุ้มล้อนะครับเราก็จะจบงานตัวซุ้มล้อกันแบบนี้เลยนะจริงๆถ้ามันเป็นระบบการซ่อมรถนะครับเราควรจะปะผุอะไรให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะเนาะเราค่อยจัดการทำสีนะครับแต่ว่าสำหรับผมตอนนี้ผมต้องทำการเก็บสภาพรถคันนี้ให้ได้ดีมากที่สุดก่อนเนาะเพราะฉะนั้นในกรณีที่ผมต้องการจะปะผุด้วยเหล็กเดี๋ยวผมจะต้องมาขัดอีพ็อกซี่ทิ้งเพื่อทำการเชื่อมในบริเวณต่างๆแล้วก็พ่นสีใหม่อีกรอบนึงอันนี้มันจะเป็นการทำงานซ้ำซ้อนแต่บางจุดผมจะใช้วิธีการเชื่อมด้วยไฟเบอร์นะเราต้องเลือกก่อนถ้าจุดไหนเป็นจุดที่ต้องการความแข็งแรงของตัวรถอันนี้ต้องใช้เหล็กแต่ถ้าจุดไหนไม่ได้ซีเรียสมากนะครับอย่างช่วงตัวผิวตัวถังรถนะครับอย่างรูเมื่อกี้มันเป็นรูท่ออากาศเนาะให้ดูนะอันนี้ฝั่งที่สมบูรณ์นะครับเพื่อนๆจะเห็นนะครับอันนี้ก็คือท่ออันเดียวกับเมื่อกี้นะเป็นท่ออากาศเนาะข้างในเป็นท่อแบบนี้เลยนี่เห็นไหมเห็นเปล่านี่เนี่ยมันเป็นท่อเหล็กแบบนี้นะครับแล้วก็วิ่งเข้าไปที่ในตัวถังรถงานพวกนี้ผมจะใช้ไฟเบอร์และการพ่นอีพ็อกซี่ก่อนทำงานไฟเบอร์จะทำให้ไฟเบอร์ยึดเกาะกับตัวถังได้ดีมากขึ้นครับต่อไปก็คือการพ่นสีใต้ท้องรถครับถ้าผมเงยพ่นตรงๆเลยเนี่ยละอองสีมันจะหล่นใส่หน้าผมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะเฉียง45องศาแล้วค่อยๆไล่พ่นทะแยงไปแบบนี้เป็นท่าที่แบบเหมือนจะทำงานสบายนะนั่งนอนแต่จริงๆจะบอกว่าเป็นท่าพ่นสีที่เมื่อยมากครับและอุบัติเหตุก็เกิดขึ้นจากความไม่ระวังของผมเองครับหัวผมไปฟาดกับตัวถังที่เป็นเหล็กเรียบร้อยครับที่กระแทกเมื่อกี้หัวแตก เดี๋ยวไปหาหมอก่อนนะโอ้ยเมื่อวานที่โดนไปก็คือไอ้มุมตรงนี้นะครับก็เรียบร้อยนะครับเมื่อวานรีบนี่แตกไป1จริงควรจะเสร็จแต่เมื่อวานนะครับวันนี้ก็เหลือพ่นสีอีกนิดเดียวละสำหรับตัวถังด้านล่างก็กลับไปพ่นสีส่วนที่เหลือนะครับก็คือด้านในห้องเครื่องซึ่งผมต้องมุดเข้าไปในตัวถังอยู่ดีครับมุดไปก็เสียวไปพ่นไปเสียวไปนะกลัวว่าพอหมุนตัวแล้วพวกแง่งและอุปกรณ์ต่างๆที่อยู่ในตัวถังเนี่ยมันจะเกี่ยวกับแผลบนหัวครับแต่ก็จัดการพ่นได้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้สำหรับพวกงานที่อยู่ใต้ท้องรถแล้วก็ซุ้มล้อเนี่ยเราจะจบงานแบบนี้เลยนะครับไม่ไปยุ่งอะไรหรือไม่ไปทำสีแล้วเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับวันนี้แต่ก็ยังมีชิ้นส่วนที่เราต้องทำอยู่อีกนิดหน่อยเท่านั้นเองนะแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวต้องพักให้แผลหายก่อนนะมีส่วนท้ายรถตรงนี้ที่เมื่อวานว่าจะทำให้เสร็จแหละแต่ว่าก็ทำไม่ทันนะแล้วก็มีตรงนี้นะครับที่เป็นงานใหญ่ที่ผมกลัวที่สุดเลยเพื่อนๆจะเห็นว่าผมเว้นพื้นที่ตรงนี้นะผมยังไม่ได้ขัดแล้วก็ยังไม่ได้พ่นสีนะครับเพราะว่าเรายังมีติดกระจกบานนี้ที่ต้องถอดออกมาอยู่แล้วรถโบราณแบบนี้กระจกหายากดีถ้าแตกไปนี่คือเป็นเรื่องเลยถอดยังไงไม่ให้กระจกแตกแล้วพวกขอบคิ้วยางโครเมียมพวกนี้จะหาจากไหนรอติดตามชมในคลิปวิดีโอหน้านะครับสำหรับการขัดสนิมแล้วก็ทำสีอีพ็อกซี่รองพื้นให้ตัวถังเพื่อป้องกันความชื้นนะครับก็ทำเสร็จไปแล้วนะประมาณ 80%จุดที่ยากที่สุดเราก็ผ่านกันไปเรียบร้อยนะครับก็เป็นข้างล่างใต้ท้องรถตรงนี้เนี่ยแหละทั้งเรื่องการขัดที่ต้องระวังมากๆนะครับเพราะว่ามันเป็นท่าหงายท้องขัดนะแล้วก็โอ้โหปวดเมื่อยทั้งตัวเลยฝากระโปรงท้ายที่ผมเจาะทะลุไปนะครับเดี๋ยวจะแค่ขัดแล้วก็ทำสีเฉยๆนะในการปิดพื้นเนี่ยเดี๋ยวรอประกอบรถตอนสุดท้ายเลยอาจจะได้ทำอะไรข้างหลังนะครับเนื่องจากว่ารถคันนี้คอนเซ็ปต์เป็นรถ EV หรือว่ารถไฟฟ้าผมจะปล่อยพื้นหลังโวๆแบบนี้ก่อนเลยนะครับเพราะว่าน่าจะจัดการได้ดีกว่าเดี๋ยวหน้างานจริงเนี่ยผมจะพักประมาณ 1-2 สัปดาห์นะแผลนี้ด้วยแล้วก็เดี๋ยวมีผ่าตัดเล็กด้วยก็จะพักพร้อมกันไปเลยทีเดียวและขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามชมนะครับอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมพาผมไปยอด1 ล้าน Subscribe อย่าลืมติดตามใน TikTok Line Official Facebook Fanpage รวมถึง Lemon 8ด้วยนะครับวันนี้ไปก่อนครับบ๊ายบาย